สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกท่านและทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอผมอยู่ในขณะนี้นะครับโอเคผมได้พัสดุมาครับเป็นของแต่งปืนนะครับของแต่งปืนก๊อกผมนะครับก็เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับไม่ได้มีการสปอนเซอร์หรือสนับสนุนอะไรจากเจ้าของแบรนด์นะครับผมตั้งใจจะซื้อมาใช้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดตามที่ผมรู้สึกนะครับคือผมจะพูดออกมาจากใจนะครับถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะครับก็คือผมจะพูดในฐานะที่ผมเป็นคนใช้ผู้ใช้คนหนึ่งนะครับของยี่ห้อนี้ครับเดมอนอาร์มนะครับก็น่าจะมีหลายๆช่องเขาเอามายิงเอามาทดสอบให้ดูแหละนะครับผมเห็นผมก็เลยอยากได้นะครับเอามาลองใส่กับก๊อก19ของผมดูนะครับแต่หลายๆช่องเนี่ยเขาไม่ได้เอามาให้ดูชัดๆนะครับผมจะให้ท่านดูชัดๆเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมองเห็นไหมนะครับวัสดุมันทำจากเป็นโลหะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำมาจากอะไรนะครับตรงนี้เขียนไว้ว่า G19 นะครับก็คือใช้กับก๊อก19นี่เองนะครับก็มันจะมีอยู่หลักๆเห็น2รุ่นนะครับมีใช้กับก๊อก19แล้วก็ใช้กับก๊อก17นะครับคือมันจะน้ำหนักจะต่างกันนะครับก๊อก19ก็จะหนักเท่านี้นะครับก๊อก17ก็จะหนักอีกเท่านี้นะครับก็คือมันต้องเขาเรียกอะไรต้องมีน้ำหนักต้องมีศูนย์ถ่วงเขาก็ต้องออกแบบมาอย่างดีแหละนะครับว่าต้องหนักเท่าไหร่นะครับความกว้างต้องกว้างเท่าไหร่นะครับช่องที่จะเป็นแก๊สเป่าออกมาครับนะครับเขาเรียกอะไรนะคอมนะครับคอมเพนเซอร์อะไรเนี่ยครับอุปกรณ์ลดแรงรีคอยล์ลดแรงถีบของปืนนะครับก๊อก19ผมเนี่ยผมคิดไว้นานนั่นแหละว่าผมจะเจาะนะครับผมจะเจาะช่องเนี่ยนะครับ2ช่องคือถ้าเกิดเจาะลำกล้องเนี่ยมันก็ต้องเจาะตรงสไลด์ด้วยนะครับเพราะเวลาแก๊สมันเรายิงปุ๊บแล้วแก๊สมันเป่ามันจะต้องมีช่องให้แก๊สออกนะครับผมก็ไปถามนะครับที่เขารับทำก็แพงเหมือนกันนะครับคราวนี้ผมมาเจอเจ้าตัวนี้นะครับมันก็ราคาถูกกว่านะครับผมก็เลยเลือกเอาตัวนี้มาใช้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับคือคลิปนี้ผมไม่ได้ยิงให้ดูนะครับผมให้ดูของใกล้ๆก่อนนะครับดูใกล้ๆก่อนว่าเป็นยังไงนะครับทำจากอะไรนะครับเป็นรีวิวแกะกล่องคร่าวๆครับส่วนคลิปยิงเนี่ยผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปหน้านะครับผมจะได้อธิบายชัดๆเลยว่าใส่แล้วยิงแล้วเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ดูคร่าวๆก่อนนะครับดูภายนอกก่อนนะครับน้ำหนักก็ไม่เบาก็แล้วก็ไม่ได้หนักนะครับมันจะมีวิธีใส่เดี๋ยวผมใส่หลังกล้องดีกว่านะครับผมไม่ถนัดนะครับไม่ค่อยถนัดโอเคครับใส่เสร็จแล้วนะครับก็เป็นไงครับสวยไหมนะครับเหมือนปืนในหนังถ้าใครดูจอห์นวิกภาคแรกจะเห็นHK ที่ใส่คอมข้างหน้าแบบนี้นะครับลดแรงรีคอยล์เหมือนกันนะครับสวยดีนะครับเดี๋ยวพูดถึงข้อดีคร่าวๆนะครับข้อดีก็คือมันสวยแหละนะครับแล้วก็เราไม่ต้องไปเจาะถ้าเราจะลดแรงรีคอยล์เราก็ไม่ต้องไปเจาะลำกล้องไม่ต้องไปเจาะสไลด์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเจาะลำกล้องเนี่ยนะครับเจาะสไลด์เนี่ยครับให้แกนเป่าขึ้นบนเนี่ยครับผมกลัวว่าไอเศษเขาเรียกอะไรเศษทองแดงครับเศษตะกั่วครับเวลามันเคลื่อนตัวผ่านลำกล้องครับมันหมุนออกมานะครับผมกลัวมันจะออกมาทางรูนี้นะครับเป็นเขม่าออกมานะครับแล้วผมก็เป็นพวกแบบไม่ค่อยใส่อุปกรณ์เซฟตี้เท่าไหร่ครับแว่นตาเนี่ยผมไม่เคยใส่เลยกลัวมันจะเขม่าอะไรจะสะเก็ดอะไรจะเข้าตานะครับข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปเจาะตัวปืนครับนะครับโอ
แล้วก็ผมคิดว่านะครับผมยังไม่เคยยิงนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะลดแรงรีคอยล์ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกระสุนมันวิ่งออกมานะครับมีแก๊สเป่าออกมาครับ2ช่องนี้ครับน่าจะเป็นช่องที่แก๊สวิ่งออกนะครับด้วยความที่ไอ้ตัวนี้มันก็มีน้ำหนักอยู่พอประมาณครับมันก็จะถ่วงนะครับถ่วงปืนเราลงด้วยนะครับไม่ให้เตะมากเท่าไหร่นะครับเหมือนเราใส่ไฟฉายนะครับมันมีน้ำหนักถ่วงข้างใต้เนี่ยมันจะได้ไม่เตะมากเท่าไหร่แล้วก็มีแก๊สเป่าออกข้างบนด้วยนะครับกดปากกระบอกปืนลงมาอย่างนี้น่าจะยิงได้นิ่มนวลขึ้นนะครับแต่ยังไม่เคยยิงนะครับยังไม่ลองยิงแต่จะลองยิงคลิปหน้าครับจะได้อธิบายความรู้สึกเต็มๆเลยว่ามันเป็นยังไงใส่แล้วมันเป็นยังไงนะครับยิงแล้วเป็นยังไงครับคราวนี้มาดูข้อเสียคือปืนเราหนักขึ้นนะครับถ้าใครจะเอาไปพกนะครับพกระหว่างปฏิบัติหน้าที่ท่านก็ต้องรับน้ำหนักมันนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนักถึงขนาดแบบปืนเหล็กแบบพวก CZ พวกแบบปืนเหล็ก11 มมอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้หนักถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ท่านจะใช้ซองปืนเดิมไม่ได้ใครใช้พวกซองเบคฮอกซองอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยนะครับท่านต้องเปลี่ยนแล้วครับก็คงต้องเสียตังค์ไปทำซองขึ้นรูปใครเด็กอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่าผมน่าจะได้เสียตังค์เพิ่มแน่นอนนะครับซองปืนนี่ต้องหาก่อนว่าจะใส่ยังไงดีนะครับให้มันใช้กับไอ้ตัวนี้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวรอดูนะครับคลิปหน้าผมจะเอามายิงรีวิวให้ดูครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ